ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นวงจรขยายสัญญาณแบบหลายภาคโดยใช้ op amp นะคะค่ะสำหรับวงจรนี้นะคะเป็นสัญญาณไฟสลับแบบสัญญาณที่มีอัตราขยายเท่ากับ100นะคะค่ะเราก็จะมาดูนะคะวิธีการดูสัญญาณขยายผลต่างหลายภาคโดยภาค Input ไปยังภาค Output นะคะโดยแหล่งจ่ายของเรานะคะก็จะมาจากโน้ตบุ๊กนะคะก็คือจะเปิดเพลงตั้งไว้นะคะแล้วเราก็มาลองดูสัญญาณที่ออกมาที่เข้ามานะคะด้าน Input นะคะว่าสัญญาณจะเป็นอย่างไรนะคะโดยนะคะเริ่มแรกเราก็จ่ายไฟนะคะที่ขั้วบวกนะคะเป็นไฟ12โวลต์นะคะก็นี่นะคะก็จะเป็นไฟ12โวลต์นะคะแล้วก็จ่ายไฟลบที่ขั้วนี้นะคะก็เท่ากับ12โวลต์เหมือนกันลบ12โวลต์นะคะแล้วก็ไฟกราวนะคะอยู่ที่0โวลต์นะคะเพราะว่าวงจรนี้ใช้ไฟ3จุดนะคะในการขยายสัญญาณนะคะก็จะจ่ายตามโจทย์ที่บอกมาว่าจะเป็น12โวลต์ลบ12โวลต์แล้วก็0โวลต์นะคะค่ะเราก็มาดูสัญญาณที่เข้ามานะคะด้าน Input นะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะเราก็มาดูกันเลยนะคะค่ะก็จิ้มนะคะก็ดูที่สัญญาณนะคะก็ค่ะสำหรับสัญญาณที่ได้นะคะก็จะมีการขยายจาก Input ก็ขึ้นที่เห็นนะคะขึ้นเล็กๆนะคะจะได้แบบนี้นะคะเราก็มาดูที่จิ้มที่ Output นะคะคือสัญญาณที่ออกมานะคะว่าจะเป็นอะไรนะคะค่ะนี่ก็จะได้ความสัญญาณออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะก็วงจรนี้ก็ที่ได้กล่าวมาไปบอกว่าจะเป็นวงจรที่ขยายสัญญาณแบบหลายภาคนะคะโดยใช้ op amp ก็จะเป็นจากสัญญาณ Input นะคะที่ได้จากเพลงมันก็จะอยู่ในลักษณะที่แบบนี้นะคะและเมื่อก็จิ้มที่ Input ก็จะได้ความกราฟแบบนี้ออกมานะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะดิฉันก็ขอจบการนำเสนอวงจรขยายสัญญาณแบบหลายภาคโดยใช้ op amp ไว้เพียงแค่นี้นะคะ